สวัสดีครับพบกับรายการ AJK Variety รายการดีๆและสาระดีๆทางช่อง AJK Channel ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าวัดลำเปิงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มต้นขี่เจ้านิวคันนี้นะครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นวงกลมเที่ยวดอยแล้วกลับมาจุดนี้อีกครั้งหนึ่งมาดูสิครับว่าแบตจะเอาอยู่ไหมนะครับเรามาดูกันครับอันดับแรกเราก็จะใช้เส้นทางที่ออกจากทางวัดลำเปิงนะครับสู่ถนนใหญ่ตรงนี้นะครับถนนเลียบคันคลองชลประทานแผนของผมนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปนะครับยังอำเภอแม่ริมนะครับก็จะใช้เส้นทางนี้ตรงไปตรงเส้นแม่ริมนะครับแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงอำเภอแม่ริมนะครับแล้วก็จะเข้าเส้นแม่ริมเสมิงก่อนที่เราจะไปต่อนะครับแต่เส้นนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเส้นคันคลองตรงนี้รถขับเร็วมากอุบัติเหตุก็ค่อนข้างบ่อยนะครับผู้ขับรถใช้รถต้องระวังนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นแยกกาดต้นพยอมซึ่งถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงแยกนี้ก็จะไปยังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้านหลังมอนะครับครับเดี๋ยวในวันนี้เราก็อาจจะหยุดพักเป็นระยะนะครับไฟเขียวละเดี๋ยวเราไปกันเลยจริงๆมันเร่งเร็วกว่านี้ได้นะครับก็คือคันนี้อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนว่าเราขับได้สูงสุดถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเส้นทางนี้มันขึ้นเขาลงห้วยแล้วเราก็จะใช้ระยะทางประมาณสัก85กิโลเมตรนะครับผมคิดว่าถนอมแบตเอาไว้สักนิดนึงก็จะดีนะครับก่อนที่ผมจะมาชาร์จที่บ้านวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยค่าชาร์จจะได้ถูกหน่อยนะครับเพราะว่าบ้านผมใช้มิเตอร์ไฟฟ้าแบบ TOU นะครับค่าไฟก็จะตกแค่ยูนิตละ2.60 บาทเท่านั้นเองดีเลยป่าเขียวแล้วไปเลยถ้าเกิดว่าถนนมันขรุขระนิดนึงผมก็ไม่กล้าขับเร็วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นไอตัว Error 140ที่ผมพูดถึงนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อนไอ้เจ้ารถคันนี้มันไม่ค่อยชอบความขรุขระสักเท่าไหร่นะครับถ้ามั่นใจว่าเรียบแล้วก็ค่อยเริ่มเร่งเนาะปกติเวลาผมขับเส้นนี้นะครับถ้าสังเกตดูตรงหน้าปัดนะครับผมจะพยายามให้ขีดคันเร่งหรือพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้นะครับไม่เกินช่วงที่2นะครับเพื่อเป็นการประหยัดแบตเตอรี่ในเส้นทางแบบนี้นะครับให้มันสามารถวิ่งได้โอเคนะครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแยกที่เราเลี้ยวซ้ายไปแม่ริมจะพ้นเส้น121แล้วเราก็จะเข้าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข108นะครับซึ่งแยกนี้นะครับเราก็เลี้ยวซ้ายไปแม่ริมซึ่งถ้าเกิดว่าเราตรงไปเรื่อยๆจากเส้นนี้เราก็จะไปถึงฝางได้นะครับ
เคนะครับเราถึงทางเลี้ยวซ้ายเข้าทางเลี่ยงเมืองแม่ริมนะครับเราก็จะไปทางนี้นะครับเพื่อเลี่ยงลดปริมาณมากๆนะครับเราจะลัดไปยังเส้นแม่ริมเสมิงเลยนะครับเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขอะไรผมก็จำไม่ได้ละแต่เป็นเลข4 ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนั้นน่าจะ1096มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเราอาจจะแวะกันสัก3 จุดระหว่างทางนะครับก็ผมกลัวแบตมันจะไม่พอนะครับไม่ใช่แบตรถนะแบตรถพออยู่ละไอแบตกล้องในเสียงมันจะไม่พอกับเมมกล้องนะครับเดี๋ยวเราจะแวะกันที่บ้านโป่งแยง1แล้วก็จุดชมวิวเสมิง2แล้วก็บ้านเก้าเดือ3นะครับก่อนที่เราจะวิ่งตรงไปยังจุดหมายสุดท้ายที่วัดต้อมเปิงนะครับตรงนี้ก็เข้ามาทางนี้ละโอเคนะครับตอนนี้เราออกมาถึงทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1096แล้วนะครับซึ่งเส้นนี้นะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปอำเภอเสมิงถ้าเลี้ยวขวาเราก็จะกลับเข้าตัวอำเภอแม่ริมนะครับมาละความหฤหันนะครับเส้นทางขึ้นเขาจะเริ่มจากจุดนี้เป็นต้นไปนะครับตอนนี้ออกมาจากแยกนี้อำเภอเสมิงอีก25 กิโลนะครับสำหรับที่เที่ยวนะครับเส้นนี้มีเยอะแยะนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของผู้มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับก็จะมีตั้งแต่น้ำตกแม่สาปางช้างแม่สาม่อนแจ่มแล้วก็สวนพฤกษศาสตร์นะครับพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับเยอะแยะมากมายมาแล้วครับทางขึ้นเขาจุดแรกคาดหวังว่าตอนเราถึงจุดชมวิวเสมิงนะครับเราน่าจะเหลือแบตประมาณสักเกือบ50%เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำได้ประมาณนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าเส้นนี้ขึ้นเขาตลอดฝนตกถนนลื่นด้วยต้องใช้ความระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับตอนนี้แบตของ GoPro ผมข้างหน้ารถยังเต็มอยู่นะครับเพราะว่าเสียบ power bank เอาไว้นะครับแต่ว่าไอ้เจ้า DJI Pocket ที่อยู่ตรงหน้าอกผมเนี่ยอาจจะไม่ไหวเดี๋ยวเราต้องสลับชาร์จนะครับทางซ้ายมือถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงนะครับมันจะเป็นเสียงลำธารนะครับลำน้ำแม่สานะครับตรงนี้ค่อนข้างชัน
ถามว่าผมจัดหนักกว่านี้ได้ไหมนะครับสามารถบิดหนักกว่านี้ได้ไหมให้ขึ้นเขาทำได้ครับแต่ถ้าผมหนักกว่านี้เดี๋ยวแบตมันจะไม่พอกลับถึงตรงวัดลำเปิงนะครับเซฟไว้ดีกว่าทางซ้ายมือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับมีค่าเข้าชมก็น่าจะสักประมาณ100 กว่าบาทต่อท่านนะครับแต่ข้างในเนี่ยดีมากเลยผมเคยไปละนะครับก็จะเป็นมีทางเดินที่เขาเรียกว่าคานโนปี้นะครับก็คือทางเดินในร่มไม้ที่มันยกระดับสูงขึ้นเดินข้ามภูเขาสวยมากถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยมาผมก็แนะนำให้ลองมานะครับเนี่ยแหละครับก็ใช้มอเตอร์ไซค์น้ำมันก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับตอนที่เร่งขึ้นเขาเสียงมันจะแต่คันนี้ดูสิครับเงียบจริงๆไม่มีเสียงมันจะฟินตรงนี้แหละครับเร่งขึ้นนี่ผมกำลังขึ้นเขานะครับเร่งแล้วไม่มีเสียงเลยเงียบสนิทนะครับเงียบสนิทจริงๆพอลงเขาอย่างนี้ปุ๊บเห็นละผมก็สามารถที่จะปล่อยคันเร่งได้เลยนะครับปล่อยไปมันก็จะไหลของมันเองถ้าถึงเวลาต้องเบรกก็เบรกให้มันชาร์จไฟคืนนะครับก็เท่านั้นมันฟินตรงนี้แหละครับขับมอเตอร์ไซค์ฟ้าฟินสักวันหนึ่งหวังว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันจะโตเป็นรถไฟฟ้านะครับถ้าเกิดว่าเริ่มช้าเราก็ใส่มันสักนิดนึงให้มันได้ตามถึงแล้วนะครับตรงนี้บ้านโป่งแยงเลี้ยวขวาแล้วก็จะไปม่อนแจ่มนะครับบรรยากาศยามเช้าสงบเหลือเกินรู้สึกดีฟินบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1096นะครับม่อนแจ่มเลี้ยวขวาไปอีก8 กิโลถ้าสักวันหนึ่งวันดีคืนดีผมอยากมาเที่ยวม่อนแจ่มผมก็ขับเจ้านี่จากในเมืองมาได้นะครับถึงเลยเดี๋ยวเราจะไปหยุดพักตรงโป่งยางในละกันนะครับโป่งยางในตรงที่วิวสวยๆอีกไม่ไกลจากตรงนี้นะครับหาวิวสวยๆจุดถ่ายรูปโอเคน่าจะใกล้ถึงจุดแวะพักละนะครับเดี๋ยวเราหาที่แวะพักแถวๆนี้กันดีกว่านะครับโอเคแถวนี้แหละหมาดุมากเลยไป
ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นคฤหาสน์ขายเศรษฐีนะครับชื่อโป่งแยงแฟรงค์นะครับซึ่งเขาบอกว่าเริ่มต้น20 ล้านอยากได้สักหลังเหมือนกันนะมีใครจะซื้อให้ผมสักหลังไหมจะขอบคุณมากนะครับ ขอสักหลังหนึ่งขึ้นเขากันเลยครับขึ้นเขากันไปยาวๆตรงนี้แหละครับที่มันจะเปลืองแบตที่สุดดูซิว่าถึงจุดชมวิวเสมิงเราจะเหลือแบตเท่าไหร่ตรงนี้จะช้านะครับเราค่อยๆไปละกันไม่รีบครับวันนี้เราไม่รีบค่อยๆไปเราผ่านพ้นทางขึ้นเขาซะส่วนใหญ่ละนะครับแต่ก็ยังเหลือขึ้นหนักๆตรงโค้ง7 พับที่เสมิงนี่แหละครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าเป็นอย่างไรถึงแล้วครับจุดชมวิวเสมิงถึงละจุดนี้เป็นจุดที่ผมชอบมาที่สุดจุดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับบรรยากาศดีมากๆจุดหมายเลยไปเรากลับบ้านเลยละกันนะครับไป
หมอกลงเยอะมากเลยครับตรงนี้อากาศกำลังเย็นสบายเลยสดชื่นสดชื่นแอบฟินครับแต่ก็รู้สึกหนาวนิดๆแล้วดูสิผมไม่ได้แต่งตัวอะไรมาเลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมไหวอยู่ละเย็นๆมาเลยครับผมชอบแต่ไม่รู้กลับไปแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ โอ้ยชันโค้งโอเคเราถึง3แยกถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอเสมิงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับเมืองดังนั้นเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับจากจุดนี้นะครับก็จะประมาณสักเท่าไหร่น้อ6เดี๋ยวนะครับกิโลเมตรที่6ถึงกิโลเมตรที่23กิโลเมตรนะครับก็จะถึงปากทางที่เราจะเลี้ยวเข้าเมืองบวกอีก10กิโลนะครับที่จะถึงวัดล่ำเปิงก็จากจุดนี้อีก33กิโลเมตรแล้วก็จะกลับไปถึงจุดที่เราจากมาคือวัดล่ำเปิงนะครับจุดนี้จะเป็นทางขึ้นเขาก่อนที่จะลงยาวๆ3กิโลนะครับตรงนี้เป็นทางขึ้นเขา2กิโลเมตรโดยประมาณนะครับจากจุดนี้ไปเราก็จะลงเขายาวๆ3กิโลเมตรนะครับ1 2นิด2หน่อย2น้อยเอานะครับปล่อยไหล1 2ไปข้ามสะพานนี้นะครับก็จะเป็นทางขึ้นโค้ง7พับนะครับเดี๋ยวเราเราเริ่มขึ้นแล้วนะครับทางหลวงนี้ไม่ได้1246หรือ1296นี่แหละนะครับจำแค่ว่ามันคือเส้นเสมิงผมจำแค่นั้นแหละนะครับแบบไปต่อโอเคนะครับเริ่มชันละป้ายทางขึ้นเขามาแล้วเหลือ19แล้วครับความเร็วเราตอนนี้ก็ค่อยๆไปแบบเต่าๆอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวมันก็ถึงรถไฟฟ้ายังไงแรงบิดมันก็เยอะ
ตอนนี้เราเหลือแบตอยู่ 46% นะครับเรากำลังจะเริ่มไต่โค้ง7พับกันละนะครับดูซิว่าเมื่อเราขึ้นถึงยอดโค้งเราจะเหลือแบตเท่าไหร่แต่ผมก็กะได้ละนะครับว่าถ้าเกิดว่าจากยอดโค้งเนี่ยลงไปจนถึงจุดหมายปลายทางของเราเนี่ยแบตก็จะแทบไม่กินเลยนะครับเพราะว่าเป็นทางลงเขายาวๆละต่อจากนั้นนะครับความเร็วตอนนี้16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหักศอกจุดแรกอันนี้ยังไม่หักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเจอจุดหักเดี๋ยวจะมีร้องโอ้โหมันก็หักนิดนึงมาขึ้นไปลูกรักของพ่อขึ้นไปโอ้ยระวังนะครับโอ้ยนั่นแหละครับขับรถเส้นนี้ต้องระวังนะครับรถที่อาจจะกินเลนมาเพราะว่าเขาก็ต้องมาดูทางเหมือนกันเราก็ต้องระวังเองนะครับเพราะว่าเราไปคาดหวังให้คนอื่นระวังเราก็คงจะไม่ได้นะครับเมื่อกี้น่าจะพับแรกมั้งนะครับมาพับที่2หักกันไปเลยครับโอ้โหขึ้นครับขึ้นหักแล้วขึ้นทันทีแต่ด้วยแรงบิดของเจ้านี่ยังไงก็เอาอยู่ครับไม่ต้องกังวลไปสบายแบบเงียบมีแค่เสียงผมกับเสียงลมในวิดีโอนี้นะครับมีแค่นี้แต่เสียงรถที่สวนทางด้วยลืมไปต่อกันนะครับตรงนี้น่าจะเป็นพับที่3พับนี้ชิวๆครับพับนี้ชิวๆพับนี้ชิวๆกิโลเมตรที่14แล้วครับอีก1 กิโลก็จะถึงยอดโค้งพับที่3ต่อปุ๊บพับที่4ก็รอเราอยู่ข้างหน้าเลยไปชิวๆครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดพับที่4ปุ๊บพับที่5จ่อตรงหน้าเราอีกแล้วครับโอ้โหขึ้นไปพับที่6แล้วก็พับที่7อยู่ข้างบนครับชันนะครับเส้นนี้ชันมากหักศอกด้วยนะครับเส้นนี้ระวังนะครับมันหักศอกหรือผมนับผิดเพราะว่าข้างบนนั้นพับที่8ผมอาจจะนับเกินมาพับหนึ่งนะครับแต่ก็นั่นแหละครับเราสเกลโค้ง7พับน่าจะเกือบถึงละพ้นโค้งนี้ผมว่าก็ถึงยอดละนะครับถ้าจำไม่ผิดนะความเร็วเราตอนนี้อยู่ที่20นะครับเดี๋ยวจะถึงยอดละเราเหลือแบตอยู่ 42% ใช้ได้ครับเพราะว่าแต่ก่อนที่ผมเคยขับมาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 34% บนยอดโค้งนะครับสงสัยรอบนี้ผมขับแบบค่อนข้างคอนเซอร์เวทีฟนะครับมันก็เลยเหลือแบตค่อนข้างเยอะบนยอดโค้ง7พับเนี่ยนะครับเราถึงยอดโค้ง7พับแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นยอดโค้ง7พับที่กิโลเมตรที่15นะครับจากอำเภอเสมิงนะครับหลักกิโลที่เห็นตรงนี้จะบอกว่าเมืองเชียงใหม่อีก34กิโลแต่ว่าจากที่ผมขับไปวัดลำเปิงเนี่ยนะครับก็จะเหลืออีกแค่ประมาณ24กิโลเท่านั้นเองจากตรงนี้นะครับเราใช้ทางลัดก็ย่นได้ประมาณ10กิโลนะครับหรือประมาณนั้นลงเขากันยาวๆติดชัดของเรา
อนแรกก็จะแวะบ้านเก๋าเดือซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณ1กิโลนะครับแต่ก็ตอนนี้คาดหวังว่าเมมของ GoPro น่าจะพอนะครับก็น่าจะยิงยาวไปเลยนะครับแต่ไอ้บ้านเก๋าเดือเนี่ยเป็นจุดที่ผมชอบแวะเหมือนกันเพราะว่าบรรยากาศดีนะครับชอบมากเลย140 ไมล์ละเดี๋ยวโอเคเหลือแบต 32% นะครับตอนนี้ 32%ก็คงจะใช้อีกสัก 10% ถึงจะถึงปลายทางนะครับเพราะเราใกล้ถึงปากทางลัดเข้าเมืองเชียงใหม่ละใกล้ละ5กดไฟเลี้ยวเตรียมไว้เลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้ไปเลยครับอีก10 กิโลถึงจุดหมายจุดนี้ก็เป็นอีกจุดที่ผมชอบนะครับบางทีขับรถเล่นมาถึงไอ้ปากทางเมื่อกี้เนี้ยจากบ้านผมก็ประมาณ10 กิโลเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นอะไรที่มันชิวๆเราถึง3 แยกที่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทางวัดพระธาตุดอยคำซึ่งปากทางขึ้นดอยคำก็อีกไม่ไกลโอเคนะครับ SD card เต็มละใน GoPro ไม่เป็นไร ขวามือก็จะเลี้ยวไปทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วิทยาเขตแม่เหี่ยนะครับซึ่งถ้าเราตรงไปเราก็จะเข้าสู่ตำบลสุเทพแล้วนะครับข้ามเขตตำบลละซึ่งวัดลำเพิงก็คืออยู่ในตำบลนี้นะครับ
เป็นไรนี่แหละครับจริงๆเราถึงวัดลำเปิงละแต่เดี๋ยวเราจะกลับไปจุดเดิมที่เราออกมาเมื่อเช้านะครับครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายที่วัดลำเปิงนะครับซึ่งก็คือจุดเดิมที่เราออกมาเรียบร้อยละนะครับกลับมาถึงในสภาพที่แบตเตอรี่นะครับเรายังเหลืออยู่ประมาณ 22% นะครับสำหรับวันนี้นะครับการขับรถผจญภัยของเราก็หมดสิ้นเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปติดตามอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายลาก่อนนะครับเพียงเท่านี้บ๊ายบาย